บ้านเส้นบ้านเฮาหลับไปมันโพอ่ะแม่ขึ้นพอดแข้งพุ่นน่ะพุ่นมองน้ำมาเกียงนี่แมนหวยโรงเรียนน่ะสิร้องย่างไปขามหวยมันสิย่างไปได้วะนี่แต่ว่าขาเปียกหมดละรถใหญ่ไปว่าได้แน่นอนนั่นเห็นบ่มันไปว่าได้บอกแล้วมองเส้นมันโพมันต่ำขึ้นอย่างเนี่ยมันไปว่าได้ดอกกลับมารถนอนนี่แหละมันโพยืนบ่อยู่ล่ะ น้ำมันไหลแห้งบ่ได้บอกไว้เนี่ยมาบ่ได้รถใหญ่มาบ่ได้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 ครับไปเลยฮะเกือบท่วมเสียงมาเกียงเลยไอ เส้นบ้านบนท้องไปบรรโพครับอาจจะในรอบ10 ปีนะแบบท่วมแห้งแบบเนี้ยตะยานเฮ็ดน้ำ
ความเร็วของน้ำไหลแห้งครับแมนหำแมนอยู่บ้านเขานี่แหละทางไปเป็นโพแมนเบิ่งความเร็วของน้ำมันแห้งเท่าไหร่